สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กเนยสดท็อปปิ้งด้วยสวิตเมอแรงบัตเตอร์ครีมสูตรเค้กง่ายๆทำได้ไม่ยากนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเริ่มจากการเตรียมไข่ก่อนค่ะตอกไข่ไก่เบอร์2 ฟองรวมกันจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาลงไปแล้วคนให้เข้ากันจากนั้นพักไข่ไว้ก่อนค่ะจากนั้นไปผสมของแห้งรวมกันค่ะก็จะมีแป้งเค้กนมผงเกลือและผงฟูเทส่วนผสมทั้ง4อย่างรวมกันแล้วคนให้เข้ากันค่ะจากนั้นนำส่วนผสมของแห้งไปร่อนรวมกันเสร็จแล้วพักส่วนผสมของแห้งไว้ก่อนค่ะต่อไปให้เราจะไปตีเนยค่ะเนยที่ใช้จะเป็นเนยนิ่มที่ยังมีความเย็นอยู่นะคะเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวค่ะใช้เวลาประมาณ1 นาทีจากนั้นก็ปาดเนยมารวมกันค่ะต่อไปใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะเปิดสปีดความเร็วสูงตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันตีเนยและน้ำตาลให้ขึ้นฟูจนมีลักษณะเป็นสีครีมอ่อนค่ะใช้เวลาที่ประมาณ3 นาทีค่ะหลังจากตีเนยและน้ำตาลจนขึ้นฟูดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะไข่ที่เราตอกรวมกันไว้ให้ทยอยใส่ลงไปค่ะจะทยอยใส่ทั้งหมด4 ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ30 วิค่ะหรือดูว่าไข่และส่วนผสมของเนยและน้ำตาลเข้ากันดีค่ะหลังจากใส่ไข่ไปจนหมดแล้วนะคะก็ให้เราตีให้เข้ากันค่ะจากนั้นปาดโถจากนั้นก็ให้เราเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะใช้เวลา1 นาทีจากนั้นก็ปาดโถค่ะต่อไปจะเป็นการใส่แป้งสลับกับนมสดค่ะใส่แป้งลงไปครั้งที่1ค่ะตีด้วยสปีดความเร็วต่ำพอตีเข้ากันดีแล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปให้เราใส่นมค่ะนมให้ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งครั้งที่2ค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะต่อไปใส่นมครั้งสุดท้ายค่ะตีต่อให้เข้ากันด้วยความเร็วต่ำเหมือนเดิมค่ะเสร็จแล้วก็ใส่แป้งครั้งสุดท้ายลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะตีต่อด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมเข้ากันจากนั้นให้เราปาดโถค่ะสุดท้ายจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำ1-2 นาทีหรือจนส่วนผสมเข้ากันดีจนมีลักษณะเป็นเนื้อเนียนค่ะส่วนผสมที่ได้จะประมาณนี้นะคะจากนั้นค่ะให้เราตักส่วนผสมใส่ในถ้วยคัพเค้กได้เลยค่ะสูตรนี้จะได้ทั้งหมด10 ถ้วยนะคะเป็นถ้วยจีบเบอร์3217ค่ะก่อนนำเข้าอบให้เราเคาะเบาๆ2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170 องศาใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ23-25 นาทีนะคะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะพ
พอเค้กสุกแล้วนะคะก็นำเค้กออกจากเตาอบค่ะแล้วก็นำคัพเค้กออกมาพักไว้ให้เย็นด้านนอกค่ะต่อไปค่ะเราจะมาทำสวิตเมอแรงบัตเตอร์ครีมนะคะผสมน้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่ขาวค่ะคนให้พอเข้ากันจากนั้นให้ไปเตรียมน้ำร้อนค่ะต้มน้ำให้เดือดและเบาไฟลงอย่าให้เดือดจัดนะคะวางชามไข่ขาวบนหม้อน้ำร้อนค่ะแล้วก็คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายและเกลือละลายดีค่ะหลังจากละลายดีแล้วนะคะเราก็นำชามไข่ขาวมาตีด้วยสปีดความเร็วสูงค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวตั้งยอดและมีอุณหภูมิห้องค่ะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นเราจะใส่เนยค่ะเนยสดที่ใช้จะเป็นเนยนิ่มที่มีอุณหภูมิห้องนะคะให้เราทยอยใส่เนยลงไปทีละน้อยค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางนะคะทยอยใส่เนยและเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีไปจนกระทั่งเนยหมดค่ะหลังจากใส่เนยไปจนหมดแล้วนะคะก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งเนยขึ้นฟูดีและเข้ากันดีใช้เวลาประมาณ2 นาทีค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำไปใส่ถุงบีบเพื่อใช้ในการตกแต่งค่ะวันนี้จะตกแต่งด้วยสีขาวและสีชมพูนะคะหยดสีชมพูลงไปในส่วนของบัตเตอร์ครีมที่เหลือค่ะแล้วก็ตีต่อให้สีเข้ากันดีค่ะในส่วนของสีสามารถใช้ได้ทั้งสีน้ำและสีเจลนะคะต่อไปเตรียมหัวบีบค่ะหัวบีบเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะใส่ลงไปในซองเปล่านะคะจากนั้นค่ะให้ใส่บัตเตอร์ครีมที่เราใส่ถุงลงไปแบบนี้นะคะจากนั้นก็บีบให้จับให้ถนัดมือค่ะแล้วก็นำไปบีบตกแต่งคัพเค้กตามต้องการได้เลยค่ะคัพเค้กสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูนะคะหรือใครจะทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ก็ไม่ยากค่ะคัพเค้กสูตรนี้เป็นสูตรเนยสดแนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นแล้วนำมาทานจะนุ่มแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับบัตเตอร์ครีมสูตรนี้สามารถนำออกมาวางไว้นอกตู้เย็นได้นานถึง48 ชั่วโมงไม่เสียแล้วก็ไม่ละลายค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ